ก่อนนอนคืนนี้ค่ะนี่มาร์กหน้านะคะเพื่อให้พรุ่งนี้ฉันจะตื่นมาหน้าเด้งเนียนละเอียดผิวฟูดูเด็กนะคะก็ไหนๆก็มาร์กแล้วเลยอยากแนะนำคือตอนแรกอ่ะพี่เขาให้มาก็ไม่คิดว่ามันจะดีนะคือปกติแต่ไม่ค่อยรีวิวครีมเลยนะคะอันนี้อยากจะมาบอกแนะนำจริงๆเพราะว่าคือชอบมากใช้ดีมากเพราะว่า V2 นะคะอันนี้คือครีมกระปุกสีม่วงสวยมากเลยเป็นเขาเรียกว่า Stem Cell นะคะหน้าเด็กจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะสามารถใช้เป็นไนท์ครีมก็ได้หรือว่าเป็น sleeping mask ก็ได้นี่ทาแบบเยอะๆหนาๆแบบนี้เลยนะคะเนี่ยทาลงไปทาอีกเพราะว่าทาแล้วมันหน้าชุ่มอ่ะคือทาแล้วมันแบบหน้ามันรูมขนละเอียดมากเลยนี่นะคะนี่เอาไว้บนหัวที่นอนเลยเพราะว่าพรุ่งนี้นะคะจะออกงานเราก็ขอแบบหน้าใสๆนิดนึงนะคะทามาร์คทิ้งไว้อย่างนี้เลยพรุ่งนี้ตื่นมาปุ๊บใสเด้งแน่นอนจริงไปตามค่ะ